10. นาวาสูตรว่าด้วยอุปมาด้วยเรือ158เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีภิกษุทั้งหลายเมื่อเรือเดินสมุทรที่ผูกไว้ด้วยเชือกผูกคือหวายจอดอยู่ในน้ำ6 เดือนพอถึงฤดูหนาวเขาก็ยกขึ้นบกเครื่องผูกเหล่านั้นต้องลมและแดดถูกฝนกรดย่อมเปื่อยผุไปโดยง่ายดายแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากสังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบราบคาบไปโดยง่ายดายเมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากสังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบราบคาบไปโดยง่ายดายอย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิถึง 8. เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักคะภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคมีองค์8ทำอริยมรรคมีองค์8ให้มากสังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบราบคาบไปโดยง่ายดายอย่างนี้แลนาวาสูตรที่10จบ